GLM Calibrate ใน 60 วินาทีเมื่อเราได้การตั้งตำแหน่งมอนิเตอร์ที่ถูกต้องแล้วก็ถึงขั้นตอนที่เราจะ Calibrate มอนิเตอร์ของเราให้เข้ากับห้องของเรา โดยใช้ Genelec GLM เวอร์ชัน3 เริ่มด้วยการต่ออุปกรณ์ทุกอย่างเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราสิ่งที่ควรมีก็คือ Sound Card ของ Genelec สาย USB สาย Cat 5 ที่จะต่อเข้ากับลำโพงแต่ละตัวไมโครโฟนนะครับอย่าลืมว่าความสูงของไมโครโฟนควรจะเท่ากับ Exit ของลำโพงด้วย Sweet Spot ก็คือจุดที่เราหาไว้แล้วเมื่อเทปที่แล้วอย่าลืมนะครับเลือกจุดลำโพงแต่ตอนนี้เราก็จะเลื่อนคลิกที่ใหม่ตอนนี้คอมพิวเตอร์ก็จะคำนวณ Room Response แล้วก็จัดให้ฟิลเตอร์ทำงานทำให้ลำโพงเรามีเสียงกลับเข้ามาแมทช์กับห้องของเราได้ต่อจากนี้ไปก็เสียงก็แจ๋วแล้วสบายมาก